ไรไม่เป็นไรมันเปียกแล้วนะไปเวลาอีก2 นาทีขึ้นได้ปะไปตามป้ามาเดี๋ยวแป๊บนึงมาเลยไปกินเร็วเลยกลับบ้านไปทำเนื้อย่างต่อเร็วบรรยากาศดีมากเลยนี่บรรยากาศตอนเย็น6 โมงเวลานี้6 โมงอ่าวมะนาวค่ะอ่าวมะนาวในกองบินมาจัวกองบิน5อ่าวมะนาวบรรยากาศสดชื่นน้ำทะเลใสมากตอนช่วงนี้น่าเล่นค่ะมันกระพุ้งก็ไม่มีพาลูกมาพักผ่อนได้ค่ะบรรยากาศดีมากได้เวลากลับบ้านนะคะแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาเด็กๆไปเที่ยวไหนเดี๋ยวมาติดตามชมกันอีกทีนึงนะคะรับรองว่าสนุกแน่นอนถ้ามี4หนุมานนะคะเพราะว่าวันนี้มีหลานด้วยถึงจะได้เป็น4หนุมานค่ะ4หนุมานลิงยังอายค่ะแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายไปก่อนค่ะให้ดูภาพสวยอีกครั้งบ๊ายบาย